ปกติทุกคนจะอาศัยอยู่ในเขตสถานที่ที่ปลอดภัยแต่ก็มีบางสถานที่ที่มีโครงสร้างที่น่าหวาดเสียวในโลกหวังว่าคุณจะไม่กลัวสถานที่สูงอันดับ 10 Castellfollit de la Roca Castellfollit de la Roca เป็นหมู่บ้านหนึ่งที่ตั้งอยู่ในเขตคาตาโลเนียในประเทศสเปนและมีผู้คนอาศัยอยู่กว่า100ปีแล้วสถานที่แห่งนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่กลัวความสูงเพราะบ้านแต่ละหลังนั้นตั้งอยู่บนหน้าผาสูงราว48 เมตรทำให้มองเห็นพื้นที่ชนบทและแม่น้ำที่อยู่รอบๆแต่ด้วยความแคบของหน้าผาทำให้ถนนในเมืองถูกบีบลงและบ้านจะต้องตั้งอยู่ที่ขอบหน้าผาทั้งสองฝั่งเชื่อกันว่าหน้าผานี้เกิดขึ้นเมื่อ1,000 ปีก่อนที่มีการระเบิดของภูเขาไฟจนลาวาได้ก่อให้เกิดหน้าผาหินนี้ขึ้นบ้านบางหลังอาจเก่าแก่มากซึ่งเห็นได้จากการใช้หินภูเขาไฟในการสร้างบ้านดูน่าท้าทายดีนะแต่หวังว่าคงไม่มีใครในเมืองนอนละเมอและเดินออกจากบ้านไม่งั้นคงจบไม่สวยแน่ๆอันดับ 9 กระท่อมของโซเวนักปีนเขาชาวแบงเกเรียเอิร์เนสโซเวที่ได้ทำการสร้างกระท่อมแห่งนี้ขึ้นมาภายใน5 วันบนเขาเมทัลฮอร์นของเทือกเขาแอลป์ในเดือนสิงหาคมปี 1915 โดยมีแนวความคิดที่ว่าหากเกิดหิมะถล่มหรือเกิดพายุหิมะขึ้นคุณคงต้องการสถานที่หลบภัยในยามฉุกเฉินดีๆสักที่หนึ่งในการสร้างมีการขนวัสดุต่างๆขึ้นมาบนเขาโดยใช้สัตว์และเคเบิลคาร์ซึ่งกระท่อมนี้อยู่สูงขึ้นไปถึง 4,000 เมตรหลังจากนั้นกระท่อมแห่งนี้ได้ถูกเปลี่ยนมือไปเป็นของ Swiss Alpine Club ซึ่งเป็นชมรมนักปีนเขาชื่อดังของประเทศสวิตเซอร์แลนด์และได้มีการปรับปรุงให้มีเตียงถึง10 เตียงในปี 1966 และมีการอัปเกรดระบบสื่อสารให้ดีขึ้นในปี 1976 โดยใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่วิทยุเอาล่ะตอนนี้กระท่อมของโซเวก็พร้อมที่จะต้อนรับผู้คนที่กำลังมีปัญหาในระหว่างการปีนเขาได้แล้วล่ะอันดับ 8 มิทิโอรามอนนัสเทอรีสถานที่อันตรายอีกแห่งหนึ่งของเราได้ถูกจัดอันดับให้เป็นมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโกซึ่งสถานที่แห่งนี้ตั้งอยู่ใกล้กับเมืองการัมบากาในประเทศกรีซคำว่าเมเทอริโอหมายความว่าล่องลอยอยู่ในอากาศซึ่งมีการสร้างขึ้นโดยการใช้แท่งหินสลักขนาดใหญ่วางตั้งอยู่ที่ขอบของภูเขาไฟในช่วงศตวรรษที่ 9 เหล่านักบวชได้ย้ายเข้ามาในเมเทโอราและไม่กี่ศตวรรษถัดมาก็ได้มีการสร้างอารามขึ้นในพื้นที่สูงเท่าที่จะเป็นไปได้เพื่อไม่ให้ถูกรบกวนจากผู้รุกรานอย่างพวกเตรกและการที่จะขึ้นไปยังอารามนั้นยังต้องไต่เขาขึ้นไปหรือรอให้นักบวชที่อยู่ข้างบนส่งกระเช้าเชือกลงมาให้จนกระทั่งปี 1920 ได้มีการสร้างบันไดและเส้นทางเดินรถขึ้นไปยังที่ดังกล่าวจาก 24 อารามยังมีอยู่อีก 6 อารามที่ยังมีนักบวชและแม่ชีอาศัยอยู่อันดับ 7 สวนกงซีเทมเพิลการเกิดน้ำท่วมใหญ่ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างพังทลายได้แต่ด้วยสติปัญญาของเราบรรพบุรุษได้คิดค้นวิธีที่จะหลีกหนีจากภัยธรรมชาติจะเห็นได้จากสวนกงซีหรือวัดลอยฟ้าซึ่งสร้างขึ้นโดยพระรูปหนึ่งนามลีอารอนเพื่อป้องกันอารามจากการถูกน้ำท่วมและให้เป็นสถานที่ที่เหมาะแก่การทำสมาธิด้วยความสูงราว75 เมตรและน่าจะเป็นวัดเดียวในประเทศจีนที่มีการสร้างแบบผสมผสานระหว่างลัทธิเต๋าศาสนาพุทธและข่งจื้อในการสร้างตัววัดจะมีการเจาะหน้าผาเข้าไปพร้อมกับสร้างทางเดินไปยังห้องต่างๆทั้งภายในและภายนอกเชื่อมกันถึง40 ห้องทำให้แลดูเหมือนกับว่าสถานที่ดังกล่าวลอยอยู่เหนือพื้นได้อย่างไรก็ตามคงดูน่ากลัวไม่น้อยถ้าทางเดินตรงไหนเกิดชำรุดขึ้นมาแต่แน่ล่ะอย่างน้อยมันก็ตั้งอยู่มามากกว่า 1,400 ปีอันดับ 6 รันเวลโรดแม้สถานที่แห่งนี้จะไม่ได้ตั้งอยู่บนขอบหน้าผาหรือบนภูเขาแต่มันก็มีความอันตรายซ่อนอยู่หากคุณคิดว่าคุณเลือกสถานที่สร้างบ้านได้ถูกต้องดีแล้วแต่มันอาจจะไม่เป็นที่ที่ไม่สมควรเช่นครอบครัววิกฟอร์ดในเอ็กเซ็กที่อ้างว่าบ้านของเขาตั้งอยู่ในสถานที่ที่อันตรายที่สุดในเกาะ
บริเตนเนื่องจากใน5 ปีจะมีรถที่วิ่งผ่านมาแถวๆนั้นเกิดอุบัติเหตุประมาณ60 ครั้งแถมบางครั้งยังกระเด็นเข้ามาในสวนหลังบ้านหรือพุ่งเข้าชนต้นไม้ในสวนอีกด้วยทำให้พวกเขาได้โทรแจ้งตำรวจรถดับเพลิงรถพยาบาลกันไม่หวาดไม่ไหวจนกระทั่งพวกเขาได้เสนอไปที่สภาชุมชนให้มีการกำหนดความเร็วในการขับรถไม่เกิน60 ไมล์ต่อชั่วโมงและนั่นทำให้ครอบครัวได้แต่ตั้งตารอและเตรียมพร้อมรับมือหากว่าไม่มีใครที่ขับรถทะลุเข้ามาในสวนหลังบ้านหรือห้องครัวของพวกเขาอีกอันดับ 5 ปราสาทยิทเทนเทนเป็นปราสาทที่สวยงามราวกับเทพนิยายซึ่งตั้งอยู่ในประเทศเยอรมันในจังหวัดบาเดนเบิร์กเทมเบิร์กอยู่บนความสูงประมาณ117 เมตรคุณพอจะรู้ใช่ไหมแน่นอนปราสาทแห่งนี้เป็นแรงบันดาลใจให้กับการ์ตูนดิสนีย์หลายๆเรื่องโดยกำแพงส่วนใหญ่ของปราสาทได้สร้างขึ้นมาจากหินของหน้าผาแถมยังสร้างได้ยากมากกว่าจะแล้วเสร็จสมบูรณ์ก็ปาเข้าไปปี 1840 เพราะโครงสร้างก่อนหน้านี้ทำออกมาได้ไม่ค่อยดีทำไมนะหรอเพราะว่ามันตั้งอยู่ที่ขอบหน้าผานี่แหละจากนั้นไม่นานยุคแห่งเอริชก็ได้สร้างปราสาทให้ผู้คนทั่วไปได้เข้าชมแต่อย่าเดินเพลินหรือยื่นตัวออกไปจากขอบหน้าต่างมากจนเกินไปเพราะคุณอาจตกลงมาได้อันดับ 4 Pink House เจ้าของหลุย Pink House หลายรายได้อ้างว่าบ้านของพวกเขานั้นถูกเพิกเฉยในการดูแลจากผู้ก่อสร้างซึ่ง Pink House ได้กลายมาเป็นสถานที่ที่อันตรายที่สุดแห่งหนึ่งในนิวยอร์กเช่นบันไดทางขึ้นของแต่ละชั้นก็มืดหลอดไฟหลายหลอดที่ขาดก็ไม่ได้รับการเปลี่ยนใหม่หรือการซ่อมแซมส่วนที่ชำรุดอื่นๆก็ไม่มีจนทำให้อาคารเริ่มทรุดโทรมลิฟต์เริ่มใช้งานไม่ได้จนทำให้ผู้ที่เข้ามาอาศัยต้องเดินขึ้นบันไดที่ไม่มีไฟ2 ทางสุดท้ายจึงพากันย้ายออกและสถานที่แห่งนี้ก็กลายเป็นที่ของพวกติดยาและพวกอักค้าอาวุธเคยมีตำรวจได้รับแจ้งเมื่อปี 2014 ว่ามีการก่ออาชญากรรมในอาคารภาพที่เห็นคือมีคนผูกคอตายอยู่ที่บันไดทางขึ้นที่มืดสนิทอันดับ 3 หอเอ็นแห่งเมืองซานโตสเมืองซานโตสในประเทศบราซิลเป็นพื้นที่ที่มีเขตแดนติดทะเลทำให้เราได้พบอพาร์ตเมนต์สูงๆหลายแห่งเกิดขึ้นในเมืองนี้แต่โชคไม่ดีที่อพาร์ตเมนต์หลายแห่งเกิดการเอ็นเหมือนกับหอเอ็นปิซ่าแต่กลับไม่มีคนอาศัยอยู่สำหรับการก่อสร้างได้เริ่มขึ้นในปี 1940 ก่อนที่จะถูกสั่งห้ามไม่ให้เข้าไปในปี 1968 เพื่อทำการบูรณะทั้งนี้วิธีการสร้างตึกที่มั่นคงนั้นควรวางเสาเข็มลงในดินให้ลึกประมาณ50 เมตรเพื่อให้เจอกับชั้นหินแต่ทว่าในพื้นที่ดังกล่าวชั้นหินอยู่ลึกเพียง 4-5 เมตรและถ้าเจาะลึกลงไปกว่านี้ก็จะเจอเข้ากับเนื้อดินโคลนที่มีความแข็งแรงไม่มากพอทำให้อาคารเริ่มเอียงเรื่อยๆประชาชนในละแวกก็กลัวว่าตึกจะพากันล้มแบบโดมิโนแต่นักวิศวกรรมได้ออกมาบอกว่ามันจะไม่ล้มต่อกันหรอกถ้าตึกจะล้มมันจะถล่มลงมาในแนวตั้งอันดับ 2 บ้านต้นไม้ของชนเผ่าโคโรวายชนเผ่าโคโรวายตั้งรกรากอยู่ในป่าปาปัวในประเทศอินโดนีเซียซึ่งชนเผ่านี้ได้ใช้ชีวิตตัดขาดจากโลกภายนอกแต่หลังช่วงปี 1974 ที่เริ่มเข้าสู่ภาวะโลกร้อนทำให้สัตว์อันตรายออกมาเพ่นพ่านในป่ามากขึ้นรวมถึงน้ำท่วมใหญ่หลายครั้งทำให้ชาวเมืองโคโรวายต้องเคลื่อนย้ายที่อยู่ไปอาศัยอยู่บนต้นไม้นั่นคือการสร้างบ้านบนต้นไม้นั่นเองเพราะบ้านของพวกเขาสร้างขึ้นจากวัสดุที่หาได้ในป่าเท่านั้นโดยเสาค้ำที่ใช้ยึดบ้านจะเป็นไม้เนื้อแข็งพวกสนทะเลแต่ช่วยป้องกันบ้านถูกไฟไหม้จากเพื่อนบ้านที่ประสงค์ร้ายส่วนตัวบ้านก็สร้างจากไม้แบนยันส่วนบ้านก็อาจจะอยู่สูงประมาณ 6-12 เมตรแต่เคยมีการบันทึกความสูงที่สุดไว้ที่ 35 เมตรนอกจากนี้บ้านที่อยู่สูงยังช่วยไม่ให้พวกเขาถูกฝูงยุงรบกวนตอนกลางคืนแม้ว่าบ้านหนึ่งหลังอาจมีห้องอยู่ไม่มากแต่สามารถจุคนได้ถึง1 โหลเลยทีเดียวอันดับ 1 ฟินิกซ์เฮาส์คุณเคยฝันที่จะอาศัยอยู่ใกล้กับเขตภูเขาไฟบ้างไหมถ้าอย่างนั้นต้องมาที่นี่เลย
ฟินิกซ์เฮาส์ในเกาะฮาวาย บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ห่างจากภูเขาไฟมัวนาเลาภูเขาไฟที่ใหญ่ที่สุดในโลกเพียง 4 ไมล์เท่านั้น ซึ่งบ้านหลังนี้ตั้งอยู่ในเมืองกาลาปันนาที่เคยถูกกลบด้วยทุ่งลาวาเมื่อปี 1986 ทั้งนี้ลาวาเหล่านี้ได้มาจากภูเขาไฟลูกอื่นนั่นก็คือกิโรราที่ระเบิดขึ้นในปี 1983 และตอนนี้ก็ยังคงปะทุอยู่ในฮาวายมีภูเขาไฟอยู่ 5 แห่งและมีอยู่ 3 แห่งที่ยังไม่มอดทำให้ผู้คนแทบไม่มีใครที่อยากจะอยู่อาศัยอยู่และถ้าใครอยากเข้าไปสำรวจก็ควรจะใช้รถ 4 wheels เข้าไปสำรวจมากกว่าแม้ว่ามัวนาเลาจะไม่มีการปะทุอีกหลังจากการระเบิดในปี 1980 แต่อย่างไรก็ตามจากการบันทึกพบว่าภูเขาไฟลูกนี้จะระเบิดทุกๆ 15 ปี ถ้าใครอยากไปลองพักที่นั่นคุณสามารถขอจองที่พักได้จากเว็บไซต์ Airbnb ผ่านรายการของเจ้าของที่พักได้ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราอย่าลืมแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตามแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ